บ้านบางเบ้าที่เขียนว่าบ้านบางเบ้าอ่ะนะใช่คนเขาก็ถือเข้าไป
ล้จะปิดร้านกันหมดแล้วที่ตรงสุดนะครับผมจริงๆมันสามารถไปต่อได้อีกหน่อยนะทีนี้เราจะเอาอยู่ประมาณแค่ตรงนี้พอเมื่อกี้ขี่เลยไปครับอันนี้เป้าหมายกะจะเอาแบบว่าสุดตรงท่าเรือบางเบ้าเนี่ยแต่เมื่อกี้ขี่เลยไปพอสมควรเหมือนกัน3 โลได้เนาะ